ท้องแล้วทิ้งฮะพี่หลงเนี่ยนะทำผู้หญิงท้องแล้วทิ้งเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะดูท่าทางก็เหมือนจะเป็นคนดีนะคนเราอะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกตุ้มไม่นะพี่หลงเป็นคนดีมากไม่มีทางทำผู้หญิงท้องแล้วก็ทิ้งหรอกเข้าข้างผู้ชายด้วยกันต้องตามไปช่วยพี่หลงพวกนั้นจับตัวพี่หลงไปไว้ไหนนะพักอกพักใจซะนะจอมรู้ตั้งแต่นั้นเนิ่นอ่ะถือว่าโชคดีแล้วนะไม่ฉันต้องมาเจอผู้ชายหลอกลวงด้วยพี่หลงเขากลับไปแล้วจอมต่อไปเขามาหลอกจอมไม่ได้แล้วนะพี่หลงหลอกฉันแต่ฉันก็ยังรักพี่หลงแต่ไหนลุงพงษ์ลุงพงษ์อ้าวมาซื้อเสื้อเหรอดูหน้าดิลุงหน้าอย่างนี้เหรอมาซื้อเสื้อเนี่ยนี่ฟังนะมีผู้หญิงมาที่บ้านหาว่าพี่หลงทำผู้หญิงท้องแล้วก็จับตัวพี่หลงไปเนี่ยคุณนายเหรียญหัวมาจับตัวไอ้เทพเมื่อไหร่เมื่อกี้นี้ลุงแต่ผมไม่รู้ว่าไปที่ไหนอ่ะคุณนายต้องจับไอ้เทพไปที่บ้านแน่เลยพระประธานฝากร้านด้วยลุงจะมาช่วยไอ้เทพครับครับช่วยพี่หลงกลับมาให้ได้นะลุงเอาตัวมันลงมาเบานี่จับพี่เทพเบาๆสินี่ไม่ต้องอยู่เฉยๆได้ไหมหมาปล่อยเหมยเบาๆระวังพี่เทพเจ็บมามาอะไรลากมันขึ้นมาพี่เทพพงเทพไม่ต้องพูดอะไรมากนะเอาไอ้เทพไปขังก่อนป่ะพี่เทพไม่ต้องเลยอาจงมาช่วยกันพาขึ้นไปบนห้องไปไม่มาปล่อยเหมยเหมยจะไม่ช่วยพี่เทพคุณรู้ฟังอาม่านะนะพี่เทพเชื่อมาสิอย่าดิ้นไอ้ไอ้พงเทพเสียหรือยังยีศักดิ์ศรีลูกสาวอ้วกกลับไปฤทธิ์เยอะนักนะเฮ้ยเอ็งไปหาเชือกมามัดมันไว้ครับเสียนึกว่าจะแน่ต้องถูกขังอยู่ในห้องนี้แน่ๆ
แน่นยังดีมากเฮ้พ่อมาทำไมอ่ะมันอันตรายนะพ่อเสียทำลูกผมนี่พ่อหนีไปเสียไม่ทำอะไรผมแน่เสียจะจับผมแต่งงานพ่อไปตามหานักร้องให้ชื่อพีทพีทเป็นแฟนนะเหมยพีทเป็นพ่อของลูกในท้องเหรอเหมยอุ้ยแล้วทำลูกวัวท้องแล้วยังโยนความผิดให้คนอื่นอีกเหรอเสียพ่อไปเร็วไปตามหาแฟนตัวจริงเหรอเหมยดูมันเสียไม่ได้ยินเหรอว่าลูกสาวเสียท้องกับนักร้องที่ชื่อพีทไม่ใช่ลูกชายผมอ้วนไม่เชื่อมันไม่ยอมแต่งหรอกถ้ามันยอมแต่งมันไม่หนีเสียอย่างนั้นหรอกมันยอมตายดีกว่าต้องแต่งกับผู้หญิงที่มันไม่ได้รักอ่ะดีอ้วนรู้วิธีที่จะให้ลูกหรือแต่งงานกับลูกอ้วนแล้วขอบคุณนะเฮียพงที่ทำให้งานของอ้วนมันง่ายขึ้นอ้วนรู้จักพวกลือสองคนมานานแล้วแต่อ้วนก็รู้ว่าลูกลือน่ะมันรักลือขนาดไหน ถ้าลือไม่แต่งงานอ้วนจะฆ่าพ่อลือไม่ต้องห่วงพ่อแท้ไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่งอย่าทำอะไรพ่อผมนะถ้าเสียทำพ่อผมผมไม่ปล่อยเสียแน่หรือจะแต่งหรือไม่แต่งปล่อยพ่อผมไปดีเฮ้ยงั้นจับตัวมันเอาไปข้างนอกหัวไม่อยากให้ลูกมันเห็นภาพอุจาตาครับเสียนี่ไปอย่าทำพ่อผมนะไปเสียอย่าต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงเอาไปเสียโอ้ยเจ้พ่อพ่อยังไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ฆ่าเฮียหรอกฆ่าอ้วนลื้อไปอ้วนก็ติดคุกว่าอยากเลี้ยงหลานเสียเสียเคยบอกผมว่าเสียเป็นเกาใช่ไหมใช่มีอะไรเหรอไอ้ยาพ่อไอ้ยาพ่อเกาแล้วเกาจะทำยังไงรอพ่อก่อนนายเทพเราพ่อจะกลับมาช่วยเอง